ตลกวะแป๊บนึงเราจะคุยแบบว่ามีคุยอะไรกันบ้างหรือว่าเอาเลยได้ลิ้นประมาณเนี้ยแต่ว่าครึ่ง A4 ทำไมแบบพี่แอมหรือว่าพี่ฟังเนี่ยเรียนชิวจังเลยปั่นเหนื่อยว่ะเหมือนมันเป็นการเหนื่อยที่เราไม่สามารถหยุดได้มันคือมันเป็นช่วง2 เดือนที่แบบต้องตื่นเช้าทุกวันต้องทำหลายอย่างมากมันมีความล้าอยู่ประมาณนึงกลับมาร้องไห้ทุกวันจริงๆไม่อยากไปแล้วอะใน IG เราก็ยังชีวิตดีขอ clarify สวัสดีค่ะเล่าให้ฟังค่ะวันนี้นะคะฟรังก็อยู่กับจากแอลลิสนะคะแนะนำตัวก่อนคือเอาจริงอะคิดว่าช่องฟังอะอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเราแล้วก็เราไม่เคยโผล่มาช่องฟังมาก่อนเลยชื่อแอมอยู่ปี5คณะแพทย์จุฬาเหมือนฟังนะคะเป็นเพื่อนฟังคนชอบถามว่าฟังกับพี่แอมรู้จักกันไหมคะเพิ่งรู้จักอะไรรู้จักกันตอนนี้อยู่โครงการซีเพิร์ดก็จะแบบปี4ปี5ปี6ไปอยู่จันทร์เราก็เลยไม่ได้เจอกันเท่าไหร่แต่ฉันเจอแกในแบบ YouTube บ่อยมากไปกดใช่ซับสไครต์ได้ถ้าแอมลิสมีพูดถึงท็อปิกไหมเหมือนที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเหมือนเราก็ทำคลิปพวกแบบวันเดย์หรือว่าพูดถึงเรื่องแบบคณะของเราการเรียนของเราอะไรอย่างงี้มากมายใช่ไหมเผยแพร่ในด้านแบบสดใสมีความสดใสมากๆอะไรเงี้ยออกไปน้องหลายคนอ่ะก็จะชอบบอกว่าเฮ้ยพี่ฟังแบบทำให้หนูอยากเรียนหมอมากเลยค่ะพี่แอมอ่ะทำให้หนูอยากเรียนหมอแบบทำให้คิดว่าแบบหมอเนี่ยก็สดใสน่ารักชอบแบบมี Q&A คำถามคือทำไมแบบพี่แอมหรือว่าพี่ฟังเนี่ยเรียนชิวจังเลยซึ่งเราอ่านแล้วปั่นเหนื่อยว่ะคือแบบไม่ใช่จริงๆมันไม่ใช่ที่เราได้ถ่ายออกไปอ่ะมันถูกกรองมาแล้วรอบนึงก็คือกรองในด้านแบบดีๆหรืออะไรเงี้ยออกไปซึ่งมันก็ทำให้เราตกตะกอนกับตัวเองแล้วก็แบบคุยกับแอมว่าเราอ่ะรู้สึกผิดนิดนึงอ่ะจริงสิ่งที่ออกไปคือมันเป็นเรื่องจริงนะใช่มันเป็นเรื่องจริงแต่ว่าเหมือนไปร้านขายของแล้วเขาพูดแต่สิ่งดีๆออกไปอ่ะแต่ว่าไม่ได้พูดถึงด้านที่แบบข้อเสียอะไรอย่างเขาเครียดอะไรเงี้ยก็เลยวันนี้จะมาพูดถึงแบบอีกด้านหนึ่งทุกอย่างมันมี2ด้านอยู่แล้วด้านเครียดอ่านหนังสือเยอะหนักอะไรเงี้ยร้องไห้ก็มีแต่ว่ามันไม่ใช่ฟีลแบบสมมติเราร้องไห้เราเครียดเราก็ไม่ได้แบบเอากล้องมาอ่านใช่วันนี้ก็เลยแบบเหมือนจะมาเล่าประสบการณ์จริงแบบอีกด้านนึงแบบเผื่อว่าน้องๆดูจะได้แบบคิดอีกทีนึงการเข้าคณะหรือเข้ามหาลัยมันก็เป็นแบบเหมือนเป็นแบบจุดเปลี่ยนของชีวิตเหมือนกันต้องบอกก่อนว่าเรื่องที่เราจะพูดคือมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวซึ่งแบบหลายคนที่เข้ามาเรียนอาจจะเจออีกแบบนึงเอาเป็นว่าใช้วิจารณญาณนะคะใช่ตอนเข้าปี 1มาแบบเป็นไงบ้างปี 1เข้ามาเหมือนรางวัลชีวิตอ่ะใช่แบบเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องมีเรียนพิเศษสบายตอนนั้นคือแบบมีความสุขปี 2คือเรื่องนึงที่แบบรู้สึกว่ามันหนักอ่ะที่แบบปี 2ปุ๊บต้องคิดถึงอันเนี้ยก๊อดใช่ก๊อดคิดเหมือนเขามันแปลกใหม่แล้วมันแบบเป็นอะไรก็ไม่รู้ยากชื่อมัสโซอะไรเงี้ยยาวใช่การเรียนก๊อดก็คือการเรียนผ่านท่านอาจารย์ใหญ่ซึ่งเรียนตอนปี 2ความหนักคือมันเหนื่อยกายด้วยใช่ตอนเหนื่อยกายแล้วก็เหมือนแบบมันปรับตัวไม่ทันอ่ะปี 1มันค่อนข้างโอเคใช่ไหมเพราะว่าขึ้นมาปี 2มันเป็นเนื้อหาที่แบบใหม่หมดเลยแล้วก็การเรียนคือเหมือนแบบเรียนเลคเชอร์เสร็จแล้วก็ไปผ่าเรียนต้องมาเรียนเรื่องใหม่แล้วก็ไปผ่าอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบใช่มันเยอะเป็นกลุ่มใช่ไหมกลุ่มโตกอนแล้วก็ต้องไปผ่าครั้งหนึ่งก็แบบมีตั้งแต่2 ชั่วโมงถึง6 ชั่วโมงก็มีแบบยาวๆยืนผ่าอะไรเงี้ยถ้าแบบไม่ไล่ปีเอารวมเอาแบบรวมเหนื่อยไหมสำหรับแอมคิดว่าแบบคณะเนี้ยเหนื่อยไหมเหนื่อยปะเหนื่อยคือตอนนี้เขาเหนื่อยมากก็เลยมาพูดก่อนจริงเหนื่อยถ้าภาพรวมก็คิดว่ามันเป็นการเรียนที่เหนื่อยอยู่แล้วเหนื่อยอ่านหนังสือเยอะใช่ไหมรู้สึกว่าอ่านหนังสือเยอะจริงยิ่งช่วงสอบก็คือต้องอ่านแบบหนักมากอ่านสไลด์อะไรเงี้ยแล้วก็อดนอนอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าแบบเหมือนมันเป็นการเหนื่อยที่เราไม่สามารถหยุดได้ด้วยเหนื่อยแต่ว่าวันรุ่งขึ้นเราก็ยังต้องมาเหมือนว่าเวลาปกติถ้าทำงานที่คลินิกถ้าพอเราเหนื่อยเราก็แบบพักของตัวเองพอขึ้นคลินิกรู้สึกว่าแบบมันเป็นการเหนื่อยที่มันเราหยุดไม่ได้เหนื่อยเราก็ต้องต่อเหมือนเรามีหน้าที่ความรับผิดชอบมากขึ้นใช่ไหมแบบคนไข้ที่ต้องแบบเรามีส่วนช่วยไปดูด้วยงานต่างๆที่อาจารย์มอบหมายมาก็คือต้องทำหลายอย่างมากแล้วแบบต้องตื่นเช้าไปลาวเดี๋ยวช่วงนี้อาจจะอินนิดนึงนะคะโอเรนเตจก่อนก็คือคลิปนี้ก็คือเป็นมาแบบว่าเหมือนวันรุ่นพี่มาพูดให้ฟังประสบการณ์เพราะเรารู้สึกว่าเหมือนช่วงเนี้ยคือเหมือนเราขึ้นอายุแล้วกันมาจะ2 เดือนแล้วแล้วคือมันเป็นช่วง2 เดือนที่แบบต้องตื่นเช้าทุกวันตื่นเช้าแบบทุกวันนะแบบว่าแบบตื่นแบบ6 เช้าจริงนะเช้าจริงครึ่งอะไรเงี้ยไม่เกินมันมีความล้าอยู่ประมาณแต่ละวันคือมันแฮปปี้นะแต่ช่วงขึ้นแรกๆโหแบบดีมีความสุขพอแบบมันต่อเนื่องเยอะๆมันเป็นแบบเหมือนความเหนื่อยสะสมมันไม่ใช่แค่เรื่องที่แบบเราต้องไปลาวเช้าแต่มันยังต้องมีเรื่องของความรับผิดชอบที่แอบบอกว่าแบบพวกแบบเคสมีงานแต่บางคืนก็ต้องแบบอยู่เวรข้ามคืนมันเป็นแบบภาวะที่แบบ
บอกว่าแบบหมดไฟอะ ใช่เบิร์นเอาท์ เบิร์นเอาท์ หมดไฟ มีบ้างเบิร์นเอาท์ปะ เคยแต่ไม่ใช่เม็ดตอนนั้นเคยเป็นคือช่วงปี 4ขึ้นมาแรกๆแต่วอร์ดแรกคือวอร์ดสูตินารี เฮ้ยขึ้นก่อนเดียวกันก่อนแรก อันนั้นน่ะคือโหดิ่งมากดิ่งแบบจะดีเพลแล้วตอนนั้นคือครั้งยิ่งใหญ่โหยิ่งกว่าเบิร์นเอาท์คือตอนนั้นคือแบบไม่ไหวอะทุกเย็นกลับหอจะเป็นฟีลแบบว่าร้องไห้มันจะมีโมเมนต์กดดันด้วยนะบนวอร์ดอะแบบฟีลแบบสมมติเราไปออก OPD ก็คือตรวจผู้ป่วยนอกอาจารย์ก็จะมาแล้วถามคำถามแล้วบางทีเราจับคู่2 คนเพื่อนตอบได้เราแบบแม่ก็คือแบบเครียด รู้สึกว่าแบบเหนื่อยกายมันไม่เท่าไหร่นะแต่ว่ามันเหนื่อยหลายๆอย่างเหนื่อยใจเหนื่อยความคาดหวังของทั้งตัวเองแล้วก็ของทั้งคนอื่นที่คาดหวังกับเรา ไม่ต้องเป็นเท่านี้เราตอบไม่ได้วะอะไรอย่างเงี้ย ทำไมอ่านแล้วแต่ทำไมจำไม่ได้ มันไม่ได้คือเป็นคอที่แบบหนักสุดแล้ว เป็นบ่อยมากแอมเราแบบถ้าไม่อ่านก็จะไม่ได้แล้วถึงอ่านอ่ะก็ไม่ใช่ว่าจะได้ จริงมีทางออกอื่นอีกไหม ก็ต้องอ่านหลายๆรอบคือในคณะมันมีความหลากหลายมากเลยบางทีเพื่อนเก่งมากๆเรียนมาด้วยกันเสร็จใช่ปะแล้วเราก็หันไปถามเพื่อนอาจารย์พูดว่าอะไรนะแล้วให้เพื่อนแปลอีกทีนึงแต่ว่านั่งเรียนด้วยกันแต่นั่งเรียนด้วยกันก็คือรับมาพร้อมกันแต่ว่าเหมือนเขาเจเนอเรตได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยกับตัวเองอ่ะแบบว่าไม่ถึงเป็นคนแบบนี้นะ แล้วก็ผ่านไปได้ไงได้แหละ แล้วก็เดี๋ยวจะผ่านไปได้ก็คือต้องให้กำลังใจตัวเอง จริงคือต้องให้คนตอนนี้ให้กำลังใจตัวเองเลยขึ้นคลินิกมาก็มีสอบอยู่ดีคือนอกจากงานที่เพิ่มมาแล้วก็มีสอบอยู่ดี สอบที่หนักขึ้นด้วย ใช่เขาเรียกว่าลองเทส ลองเทสคือการสอบแบบกับผู้ป่วยจริงตามชื่อคือเคสยาวๆใช่ไหมคือเป็นเคสยาวๆ1 เคสที่เราจะไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ว่าผู้ป่วยคนนี้เป็นใครไม่รู้เลยไม่เคยเจอเรารู้แค่ว่าเดี๋ยวเราต้องสอบอาจารย์วันนี้แล้วพอวันสอบอาจารย์ก็พาเราไปเจอใครก็ไม่รู้จงซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็มาตอบผมนะแล้วก็แบบ โรคอะไร มาตอบผมว่าโรคอะไรนะ ซึ่งตอนแรกเราไม่รู้ใช่ไหมว่าโรคอะไรตอนสุดท้ายเราก็ยังไม่รู้ใช่อยู่ที่ดวงนะถ้าอาจารย์ใจดีก็โชคดีเราอ่านมันตรงหรือเปล่าด้วยใช่จริงๆก็มีทริคบ้างจะมีสายในวอร์ดก็คือแต่ละวอร์ดก็จะมีเพื่อนๆประจำอยู่ถ้าแบบอาจารย์คนนี้มาเพื่อนก็จะแบบแอบอาจารย์มาสายนี้นะให้มาดูเคสของเขาเหรอมันวอร์ดมันเยอะไงที่จุฬาบางทีอาจารย์ก็ไปวอร์ดพิเศษที่แบบไม่มีใครเลยหลุดสายตาเขาเนี่ยได้สอบวอร์ดพิเศษขึ้นไปชั้นที่ไม่เคยขึ้นมาก่อนไปเลยขึ้นไปห้องเดี่ยวเลยเข้าไปก็ผ่านมาได้จริงไม่ว่าเรื่องอะไรที่พูดไปมันก็ผ่านมาได้สุดท้ายมันจะผ่านมาได้ทุกคนกดดันจริงกดดันเพราะว่าตรวจร่างกายก็ต้องถูกขั้นตอนออสกี้แอมเป็นอย่างแบบว่าแต่ความรู้สึกว่าออสกี้อ่ะเขาอะโรคคนแบบเป็นคนโรคออสกี้เป็นเหมือนสอบแบบปฏิบัติเป็นฐานใช่ก็คือแต่ละฐานก็แบบเราจะไม่รู้ว่าฐานข้างหน้าคืออะไรใช่แล้วแต่ละฐานก็จะมีกำหนดเวลาไว้เช่นแบบ1 นาที 5 นาทีแล้วก็จะมีเสียงกิ้งไปฐานต่อไปอะไรก็ตามที่มันมีเสียงกิ้งเนี่ยมันแบบกดดันมันไม่ใช่แค่เรื่องของบรรยากาศการสอนที่มันกดดันรอบตัวมันกดดันด้วยเพื่อนทุกคนก็จะแบบใช่เพื่อนตอนแรกมาอย่างสงบเลยตอนแรกแบบเข้ามาจากบ้านแล้วเอาแค่ไหนแค่นั้นเอาเท่านี้แหละแต่พอถึงมาหน้าห้องสอบเพื่อนแบบเริ่มเลยแกข้อนี้อะไรนะทุกคนไม่รู้เก่งกันหน้าห้องสอบแบบว่าเฮ้ยมีอะไรเก่งๆไหมอันนี้คือแบบทุกคนก็คือแบบทุกคนแบบเหมือนแตกต่างสอบมากี่รอบก็ตื่นเต้นไม่ชินเลยคือหลักๆเขาจะโทรหาแม่เป็นประมาณว่าเหมือนเอามุมมองของคนนอกอ่ะที่เขามองเข้ามาบางทีปรึกษาเพื่อนมันก็เครียดเหมือนกันต้องเป็นคนนอกที่เขาก็จะมองว่าแบบเฮ้ยมันก็คือการสอบนึงอะจริงๆมันไม่ใช่ทุกอย่างจริงๆแต่ตอนนั้นเรามองว่ามันเป็นทุกอย่างจริงนะจริงๆคลินิกขึ้นมารู้สึกว่ามันจะปล่อยวางได้มากขึ้นไหมกับการสอบใช่ปล่อยวางมากขึ้นจริงๆเขารู้สึกว่าแบบเอาน้อยขึ้นทุกปีเลยคาดหวังน้อยลงทุกปีเลยผ่านก็พอผ่านก็ได้จริงแบบรู้สึกว่าแบบเหมือนตอนเพิ่งเข้าคณะใหม่ๆก็แบบอยากแบบเก็บเกรดหน่อยให้เกรดมันสวยแบบยังมีไฟเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเราก็แบบตั้งใจมากๆอ่านหนังสือสอบเยอะมากๆอะไรเงี้ยจนบางทีก็แบบเหนื่อยมากๆเหมือนกันช่วงใกล้สอบพอปี 3 ปี 4ขึ้นมาเรื่อยๆก็แบบมุมมองความคิดของเขานะอย่างที่แอบบอกเหมือนการสอบมันไม่ใช่ทุกอย่างอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอย่างแบบเรียนหมอคือจบอีกทีก็คืออายุเท่าไหร่นะตอนจบก็คือแบบ25แล้วกว่าจะใช้ทุนกว่าจะเฉพาะทางเสร็จ30เลยนะถ้าสมมติเราต้องแบบนั่งเครียดนั่งอ่านหนังสือแบบทุกวันแบบไปถึงต้องมานั่งจมกับเรื่องนี้จนถึง30ชีวิตวัยรุ่นหายไปเลยนะ20S คือหายไปเลยนะแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากใช้ชีวิตให้แบบเหมือนมีความสุขมากกว่าแบบกับเรื่องการเรียนแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยเหมือนอารมณ์แบบก็ไม่กดดันตัวเองมากแต่มันก็กดดันอยู่ดีอะพูดว่าไม่กดดันตัวเองมากแต่มีความกดดันใช่กดดันนะแต่อย่างพอคลินิกเขาก็แบบเหมือนเน้นนอนมากขึ้นเลยเงี้ยไม่ค่อยดันทุรังอ่านหนังสือมากเท่าไหร่
ช่ก็แบบพักแบบถ้าสมมติเครียดมากนี่ก็นอนเลยพักผ่อน นอนสำคัญมากเมื่อกี้เพิ่งไปนอนมา ใช่ น้องมีเวลานอนก็นอนเยอะๆนะคะ ก่อนที่เราจะเข้ามาปี 1อ่ะมันจะมีปิดเทอม6 เดือนใหญ่ใช่ปะ อ่า รุ่นพี่บอกว่าให้นอนหรือไม่ก็ไปเที่ยวให้เต็มที่อะไรเงี้ย เต็มที่ เข้ามาตอนนี้ก็รู้แล้ว ก็จริงอะเรื่องเวลาเหนื่อยก็คือจะมองแบบเหมือนเป็นแบบเรื่องความสุขเล็กๆในวอร์ดอะไรเงี้ยแบบบางทีแบบ ใช่ แบบอยู่กับเพื่อนๆแบบเพื่อนน่ารักพี่ๆแบบคอยสอนพี่ๆแบบยังเหนื่อยกว่าเราอีกจริงๆพี่เหนื่อยกว่าเราอีกนะ จริง ที่เราบ่นๆเนี่ยก็คือพี่อาจจะดูอยู่แล้วก็บอกว่าพี่เด็กนี่บ่นอะไร จริงมุมมองเล็ก มองเล็กๆก็คือณวันนี้นะคะณตอนนี้อยู่ปี 5 ก็จากการขึ้นคลินิกมันทำให้เรามองความสุขง่ายขึ้นจริงๆคนข้างบางคนน่ารักมากแบบคุยกับเราดีอะไรเงี้ยก็คือแบบน่ารักแล้วเราก็จะแฮปปี้บางทีพี่แบบคือแค่พี่แบบหันมาสอนอะก็แบบก็ฟิน รู้สึกว่าแบบ วันนี้พี่สอนวันนี้พี่สอน เราเคยมีโมเมนต์แบบยุ่งๆทั้งวันกลับไปแล้วก็แบบนั่งนิ่งๆหายใจอะไรเงี้ยมีความสุข มีความสุข มีความสุขมาก ไม่ต้องทำอะไร ๆแฮปปี้ ใช่แบบหายใจ ที่ผ่านมาคือเหมือนแบบรู้สึกว่าแบบมีอะไรในหัวตลอดเวลา คนอาจจะอยากรู้ว่าแบบก่อนอะไรเงี้ยการนอนเป็นยังไงบ้างจริงๆ คือเราได้นอนแบบเยอะไหม ถ้าตอนปี 4อ่ะไม่ได้มีเวรข้ามคืนก็คือจะอยู่อย่างมากสุดก็คืออยู่เวรถึงเที่ยงคืนก็มาลาช่วงเช้าประมาณแบบต้องมาก่อน7 โมงซึ่งช่วงเวลาตรงนั้นอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าแบบเราจะนอนก็ได้ แต่ประเด็นคือมันจะมีงานที่ทำให้เรานอนไม่ได้ไม่ได้พรุ่งนี้ต้องส่งหรือว่าแบบพรุ่งนี้ต้องมาแบบพรีเซนต์เคสนะมันก็เลยจะเป็นช่วงเวลาที่แบบมันยังนอนไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าใครทำงานเสร็จไปแล้วเลยก็อาจจะแบบเป็นช่วงที่นอนได้แต่เหมือนของเราพอขึ้นปี 5มันเริ่มมีเวรที่แบบต้องข้ามคืนเวรข้ามคืนก็คือแบบเนี่ยนอนอยู่บนตึกโรงพยาบาลถ้ามีอะไรเขาจะโทรศัพท์มาอันเนี้ยคือแล้วแต่ดวงเลยว่าถ้าดวงใครเยินก็คือจะโดนตามนะคืองานปี 4ก็ยังอยู่นะแต่ว่ามีเรื่องของแบบข้ามคืนมาเพิ่มแต่เราก็ยังนอนอยู่นะคือเรานอนน้อยแล้วแบบวันถัดมาคือเบลอแบบ ใช่แบบยืนอย่างเงี้ยแบบไร้วิญญาณ ปกติก็ประมาณนี้ ป แห ระ ละ มาณนี้แล้วแหละ ประมาณนั้นแหละแบบพี่ให้เขียนอะไรก็แบบจะช้าไป1 สเต็ปอ่ะก็เลยแบบพยายามแบบยังนอนอยู่เดี๋ยวค่อยไปปั่นพรุ่งนี้เช้าอะไรเงี้ยหมายถึงว่าแบบก็บาลานซ์พยายามให้นอนทุกวันนี้ก็คือนอนอยู่ประมาณ5 ชั่วโมงได้ ใช่คือถ้าไม่มีเวรกลางคืนก็ยังเป็นช่วงเวลาของเรานะทุกคน ใช่ มันยังไม่ได้แบบว่าต้องขึ้นไปโรงพยาบาลทุกวันนะ เออ อย่างปี 4 ปี 5เขายังไม่เคยมีเวรข้ามคืน ปี6เลย ปี ใช่ปะ 6เลยปี 6ก็คือโอ้โหยาวเลย จริงๆอ่ะเพิ่งเรียนอย่างเดียวไม่เท่าไหร่หรอกด้วยความที่เป็นคนที่ชอบทำอย่างอื่นด้วยไงเหมือนเราต้องเสียสละ เวลาเคยได้ยินป่ะว่าแบบการเป็นหมอคือแบบต้องเสียสละอะไรเงี้ยก็เข้าใจแบบพอเรียนมาเรื่อยๆก็เข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆเวลาความสุขส่วนตัว อยากจะมีเวลาไปแบบมีเวลาขี่ ไปนู่นไปนี่ ทำนู่นเป็นนี่อยากเที่ยวอะไรเงี้ยเห็นเพื่อนดูไอจีสตอรี่เพื่อนแบบทำเล็บทำผม เราก็คือ ส ล ละ ง เว รู ลา ปเก่าลงรูปเก่าในไอจีเราก็ยังชีวิตดีขอ clarify คนชอบเห็นในไอจีแล้วก็บอกว่าฟังอ่ะชิล ไม่ได้ไปเที่ยวเยอะ ได้ไปเที่ยวเยอะไปที่หนึ่งแล้วก็ถ่ายเยอะๆไงใช่ย่อยๆช่วงทุกข์อะเราก็ไม่ค่อยได้ลงไอจีไงนึกออกปะก็จะลงช่วงสุขอย่างว่าที่แบบกินข้าวหรือแบบช่วงความสุขในวอร์ดแบบเล่นกับเพื่อนอะไรก็คือจะลงแต่ว่าแบบช่วงเครียดๆอะก็ไม่ลง ใช่ชีวิตจริงก็มีนู่นนี่นั่นแหละ ใช่ มีความเครียดมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใช่เคยร้องไห้หนักสุดเรื่องอะไร ถ้าหนักที่สุดของทั้งทุกปีอะ ปี 4อะ ปี 4เกือบจะซึมแล้วอะ เข้าไคทีเรียแล้วเหรอ ใช่เกือบแล้วคือที่ตรงนั้นคือกลับมาร้องไห้ทุกวันจริงๆแล้วแบบว่าไม่อยากไปแล้วอะไม่อยากไปเรียนหลังๆช่วงครึ่งวอร์ดหลังอะก็ปรับตัวได้อะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนลดความคาดหวังลดลงอะไรเงี้ยตอบอาจารย์ไม่ได้ก็คือไม่เป็นไรหน้าแห้งๆพอ พอโตขึ้นรู้สึกว่าแบบก็นั่นแหละยิ้มให้อาจารย์ ใช่แล้วของฟังอะช่วงที่แบบว่าหนัก เขาอะจะแบบยังนึกเหตุการณ์ที่แบบร้องแบบไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนแบบที่ร้องอะก็คือจะเป็นแบบเหมือนบางทีแบบร้องแบบไม่มีเหตุผลอะวันนี้แบบรู้สึกว่าแบบเหนื่อยแบบไม่ไหวอยู่ๆว่าแบบมันออกมาเองแบบเบิร์สแบบในคอว่าแบบแล้วแบบเหนื่อยแบบโอ๊ยทำไมตอบไม่ได้ทำไมโง่อย่างนี้ทำไมแบบแค่นี้ก็ไม่รู้แค่นี้ทำไม่ได้ทำให้แบบเกิดแบบผิดหวังหลายอย่างเป็นอารมณ์แบบอยู่ๆก็แบบจะบูม ๆมันผสมกันมานานแล้วใช่เก็บมาจาก หลายวอร์ดแต่เข้าใจเราก็มีโมเมนต์นึงนะใช่ปะมันเป็นอาชีพที่มันคาดหวังไม่ใช่แค่ตัวเราด้วยแหละเป็นชีวิตคนหนึ่งก็เหมือนเราก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดด้วยป่ะมันก็เลยกดดันเราว่าแบบเราก็อยากทำให้มันดีจริงๆนะเราพยายามตั้งใจอ่านหนังสือ เหมือนเราตั้งใจแล้ว แต่มันก็อาจจะยังดีไม่พอใช่ สิ่งที่ไม่เคยรู้แล้วเหมือนเพิ่งเข้ามาแล้วแบบรู้แล้วอยากบอกให้น้องรู้ ตอนพีคลินิกแล้วกันที่เข้ามารู้สึกว่ามันว้าวมากอะคณะเราอะทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นมากกว่าที่คิดเยอะมากคือคณะเรามีทุกด้านจริงๆนะการจัดประกวดร้องเพลงที่แบบว่าครั้งใหญ่สุดของมหาลัย ซีอูซิงกิ้งคอนเทสค่ะ ใช่
นอกจากเนี้ยก็มีไปค่ายแบบไปออกชุมชนจริงจัง ใช่ ก็รู้สึกว่าคณะเราอะมันไม่ได้เรียนอย่างเดียวเอาของฟังมีเรื่องอะไรไหม ว่าสิ่งที่ฉันอะไม่ค่อยแบบไม่ได้รู้ขนาดนั้นก็คือเรียน6 ปีแล้วมันยังไม่จบ ก็พอรู้นะว่าโอเคการเรียนหมอคือการเรียน6 ปี แล้วก็มีเรียนต่อเฉพาะทาง แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะยากไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันต้องเป็นการแข่งประมาณนึงแทร็กเส้นทางเนี่ยมันยาวมากแบบเรียนจบ6 ปี แล้วถ้าตามมาตรฐานแล้วอะ ใช้ทุน3 ปี เรื่องใช้ทุนเนี้ยถ้าแบบโดยพื้นฐานเราก็อาจจะต้องแบบจัดฉลากหลังจากนั้นก็จะต้องเรียนต่อเฉพาะทางส่วนใหญ่แล้วอะเนี่ยคนก็อยากเรียนต่อการเรียนต่อมันก็แบบเหมือนตอนสอบเข้ามหาลัยอะแต่ละคณะแต่ละสายงานมันก็จะมีพื้นที่จำกัดประมาณนึงคือเอาง่ายๆคือแข่งขันอะแข่งขันไปเรื่อยๆทั้งชีวิตจบแล้วจบยังยังมีเฉพาะทางต่อยอดมีก็ส่วนใหญ่เขาเรียนกันด้วยไงประเด็น ใช่ประเด็นคือเขาเรียน เช่นแบบอายุรกรรมใช่ป่ะเราเรียนอายุรกรรมปุ๊บ3 ปีแล้วเราอาจจะไปต่อทางไตปอดอะไรเงี้ยก็แบบเพาะเข้าไปอีก ง่ายๆคือจบก็30 กว่า30 กว่าก็คือยังต้องสอบ ทุกคนอาจจะคิดว่าเรียนจบมหาลัยแล้วจะแบบอุ้ยเราจะรอดพ้นจากการสอบไม่จริงแต่จริงแล้วชีวิตของเรามันคือการเรียนรู้ป่ะ ใช่ จะไม่ใช่ในห้องเรียนในห้องเรียน แต่อันเนี้ยในห้องเรียน แต่เนี้ยในห้องเรียนแบบยาวๆเลยอะไร ใช่แต่มันก็อยู่ที่เราเลือกนะบางคนแบบว่าใช้ทุนเสร็จ3 ปีไม่เรียนต่อแล้วก็ได้ หรือบางคนไม่เป็นหมอก็ได้แล้วแต่อะไรเงี้ย แต่คิดว่าคุณสมบัติที่แบบคนแบบไหนที่แบบควรเรียนหมอแล้วคนแบบไหนที่แบบไม่ควร คือคนเรียนหมอเนี่ยเขาว่าต้องขยันระดับหนึ่งรู้ว่าต้องทำอะไรรู้หน้าที่รู้จักหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนจัดเวลาเป็นนิดนึง ต้องเป็นคนที่อย่างน้อยคือชอบอ่านหนังสือได้อยู่กับการอ่านหนังสือได้ ถ้าพูดถึงตัวเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคนแบบหัวดีเบอร์นั้นอะไม่อ่านก็คือไม่รอดอะแล้วตรงนั้นก็คือแบบไม่อ่านก็คือตกแน่ๆก็เลยแบบก็ต้องอ่าน อาจจะไม่ต้องอ่านไม่ต้องชอบอ่านขนาดนั้นเพราะว่าแบบก็มีเพื่อนบางคนที่แบบไม่ค่อยอ่านแต่ก็แค่รู้ว่าแบบจังหวะไหนต้องอ่าน แล้วคณะเราน่ารักมากคือมีการแบ่งปันสนุก ใช่เพื่อนน่ารัก แต่เพื่อนน่ารักสังคมดีเราก็เป็นแบบเพื่อน2 คนที่น่ารักแบบมีคนแบบเราเยอะน่ารัก โอเคปะคนโอเคปะคุณสมบัติที่ไม่ควรมี เราแบบไม่เชิงว่าไม่ควรมีแล้วกันแต่เป็นอารมณ์แบบ mindset นะในความรู้สึกเราณตอนนี้นะที่แบบเป็นนิสิตแพทย์ปี5เรารู้สึกว่าคนที่เข้ามาด้วยความที่ว่าเป็นหมอเพราะว่าอยากรวยอะเหมือนมันไม่คุ้มกับแค่ความรู้สึกนี้ ถ้าไม่ได้ชอบแล้วแบบเข้ามาเพราะแบบมันเป็นอาชีพที่แบบได้เงินอะไรอย่างเงี้ย คิดแต่ด้านนี้ด้านเดียว คิดได้ด้านนี้ด้านเดียวหวังหมอจะแบบมั่นคงคือก็อย่างที่บอกอะก็แก่แล้วนะไม่รู้ว่าในความคิดเราคือตอนเนี้ยถ้าเทียบกับเพื่อนเราเรียนจบแล้วเขาก็แบบมีเงินทำงานมีทำงานทำการแบบมากมายแล้วนะเพื่อนเราบางคนเงินเดือนแบบหลายหมื่นกว่าหมอจะถึงจุดนั้นน่ะมันอีกนานเหมือนกันจริงๆใช้ทุนมันก็มีเงินเดือนแต่ว่าหมายถึงว่านั่นแหละความคิดว่าแบบถ้าเข้ามาแล้วไม่คุ้มอ่ะมันไม่คุ้มถ้าเทียบกับเวลาที่เราต้องเสียไปแรงที่เราต้องแบบลงมืออะไรเงี้ยความเหนื่อยความซัฟเฟอร์ที่เราได้รับถ้าแบบไม่ได้ชอบหรือว่าความรู้สึกว่าแบบอยากเป็นจริงๆ ใช่ก็คือง่ายเหมือนคิดว่าแบบฉันอยากรวยอาชีพนี้ตอบโจทย์ก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นหมายถึงว่ามันก็มีมุมมองอื่นๆที่เราก็ควรจะรักในอาชีพนี้ด้วย ใช่ในทุกวันเนี้ยสังคมทุกวันเนี้ยเส้นทางไหนอะจะมีเส้นทางให้เราไปต่อได้อย่างแบบทุกวันนี้แบบสายอาร์ตก็มีมามากขึ้นนะแบบว่าคนที่ชอบศิลปะเขาก็ยังแบบเขาก็แบบสามารถประสบความสำเร็จหรือว่าคนชอบทำอาหารกีฬาเรียนชอบอะไรทางนั้นมันก็จะมีทางอยู่แล้วแบบไม่จำเป็นว่าหมอถึงจะแบบ success ใช่ คืออาชีพใดๆก็ success ได้ถ้าเราแบบชอบมันแล้วมีอะไรทางถึงน้องๆไหมแบบสุดท้ายแล้ว คือจริงๆที่เราพูดมาเนี่ยมันก็เป็นด้านที่แบบว่ามันอาจจะเป็นแบบแนวเครียดๆหน่อยอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นชีวิตจริงที่เราต้องเจอนะอย่างมันมี2 ด้านอยู่แล้ว คือไม่ใช่ว่าแบบจะบอกว่าคณะนี้มันไม่ดีไม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วด้านที่ดีด้านที่แบบแฮปปี้ขึ้นวอร์ดแล้วแบบมีความสุขใครที่แบบสนใจจริงๆอยากเรียนอยู่เลยก็ลองเข้ามาเจอเองจะได้รู้เองว่าแบบมันเป็นยังไงถ้าใครที่ไม่เห็นภาพว่าการขึ้นวอร์ดเป็นยังไงไม่รู้เลยแบบไม่รู้ บอร์ดอะไรนะ ใช่ แบบบอร์ดแต่ละบอร์ดมันมีอะไรบ้างนะ ต้องทำยังไงดีจ๊ะ ก็ต้องไปดูคลิปป่ะล่ะ ช่อง YouTube Channel แอมริสนะคะเยอะมาก ใช่มีแบบทำวีล็อกของแบบว่าแต่ละวอร์ดเลยให้เห็นจริงแบบเช่นแบบออนโหก็ใส่เปลือกงี้ก็จะเห็นมีแบบนิติเวชมีแบบทุกบอร์ดเลยประมาณนี้ชีวิตคนวอร์ แต่ ด ว่าก็นั่นแหละก็สู้กับเพื่อนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเหมือนเราก็ยังมีเพื่อนมีคนรอบข้างที่แบบเหมือนก็รู้สึกว่าแบบสู้ไปด้วยกันอ่ะ ใช่ชีวิตมันเหมือนกัน ชีวิตมันเหมือนกันถ้าใครดูอยู่เหนื่อยๆก็สู้นะคะ จริงเป็นกำลังใจให้ แล้วรู้สึกว่าคนเรามันต้องเกิดมาซัพพอร์ตกันแล้วกันหวังว่าทุกคนอาจจะแบบได้เห็นแบบอีกมุมนึงแล้วกันเนาะของคณะแพทยศาสตร์แล้วก็วิชาชีพนี้เนาะขอบคุณมากที่ติดตามกันมาถึงตอนนี้นะคะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งข้างของให้ฟังแล้วก็แอ